สวัสดีค่ะป้านันโฟพับกระดาษตอนที่28พับกล่องเป็นรูปลูกกวาดใช้ใส่ของต่างๆได้ค่ะถ้าทำขนาดใหญ่ก็เพิ่มกระดาษได้